สวัสดีครับกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับศรีราชาแคมป์ของเรานะฮะมาถึงก็ฝากกันก่อนเลยนะครับกับไลน์แอดนะฮะแอดศรีราชาแคมป์นะครับใส่แอดนำหน้าก่อนนะครับรับรองว่าเจออุปกรณ์แคมปิ้งต่างๆมากมายแน่นอนนะครับอย่างนี้นะฮะศรีราชาแคมป์อุปกรณ์แคมปิ้งเดินป่ามากมายนะครับอู้สวัสดีจ้ามาทำอะไรเก้าอี้ตัวเองไม่เอามาเหรอไม่เอามาไม่เอามาก็นั่งอย่างนี้แหละทดสอบเก้าอี้ไปรีวิวเก้าอี้ไม่ได้รีวิวเก้าอี้เหรอรีวิวอะไรรีวิวอันนี้คืออะไรมันคือชุดโต๊ะทำอาหารห้องครัวพกพาโอ้โหเยอะเอาชั่งน้ำหนักก่อนงั้นหนักก็ผู้ช่วยมาช่วยหน่อยตัวนี้นะครับใหญ่มากก็คือชุดโต๊ะทำอาหารพกพาจริงๆแต่เป็นโต๊ะห้องครัวเลยเท่าไหร่6.1 โลพอดีแหละเพราะไอ้ตะกร้าเอาไม่ตะกร้าตาช่าง6 กิโลโอ้ยนะครับไม่เป็นไรเราไม่มีตัดต่ออยู่แล้วนะครับอยู่ได้ชาแคมป์ของเราพนักงานเยอะมากนะมี2 คนเท่านี้แหละกับหลังกล้องอีก1นะโอ้ไปไหนเราตากล้องก็ได้เอ้ยมาโอ้มันใหญ่ก็จะรีวิวตัวนี้นะครับ6 กิโลเอาวัดก่อน79 50หนาเท่าไหร่ตั้งไว้เท่าไหร่13 79 13นะครับก็ชุดโต๊ะห้องครัวพกพานะครับข้างในมีอะไรบ้างก็มีกระเป๋าตัวนี้ให้มาโอ้โหกระเป๋านี่ผ้าหนาไม่อยากจะบอกว่าหนามากๆนะครับแกะออกมามีอะไรบ้างก็มีกล่องกระดาษอันนี้ยกออกมาก่อนเอามาวางนี่ยกออกมาฮึบวางกันเอาถุงเก็บก็ถุงนะครับผ้าหนามากๆเลยนะครับเก็บไว้ก่อนฮึบอันนี้สดๆนะครับบอกว่าสดๆเราก็ยังไม่เคยดูเหมือนกันว่ามันมีอะไรบ้างใส่ถุงก็ยังดีแต่นี้เราก็ออกจากถุงก่อนค่อยๆเอาออกกันนะเราค่อยตั้งเอาจากถุงทั้งหมดชิบโอเคทีนี้ทำยังไงดีทดลองตั้งก่อนฮึบกลางเลยไหมกลางไงเนี่ยอึ๊บนี่รู้แล้วนะครับดึงออกมาด้านนี้ไม่เซ็ตของเขาอันนี้ก็ยืดออกไปอียะนี่มันลงล็อกหมดตรงนี้เหรอเอามาอันนั้นแกะมาอันนี้ใส่ตรงนี้อันนั้นนี่ถึงนั้นแกะมาแกะมามีดไม่ต้องเอามีดก็ได้มั้งอันนี้ใส่ตรงไหนใส่ก่อนเราจัดให้ดูแกะมาก่อนอันนี้ฝากเก็บไว้นี่ก่อนก็ยังไม่รู้นะครับก็เซตแรกเนาะมันจะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับทีนี้มันมีเซตในกล่องเนาะในกล่องเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงตัวนี้ดืดออกมาเห็นแล้วนะครับเห็นแล้วกล้องซูมมานี่เรามีขาตรงนี้ดึงเห็นแล้วว่าขามันไม่มีเพราะขามันอยู่นี่เองใช่ไหมนี่ขามันอยู่นี่ชึบขาหนึ่งมันอยู่ไหนขาหนึ่งอยู่นี่มันจะเก็บไว้ด้านใต้นี่นะครับ2 อันเนาะกล้องโชว์นี่นะครับ2 ขานี้ตอนแรกมันอยู่อย่างนี้เก็บไว้ข้างใต้อีกอันนึงอยู่ข้างนอก
ตอนจะเก็บเราก็พับโชว์แป๊บหนึ่งเก็บของปึ๊บโอ้มีล็อกอย่างดีอ่ะโอ้โหล็อกดีมากนะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยดูอีกที อันนี้ด้วยมีอีกอ่ะ ตั้งได้ละมีอีกอันนี้ยกออกมาชุบโอ้ติดอุ้ยโดนศอกเลยปุ๊บนี่นะครับกล้องมาดู ลองดู อันนั้นใส่ตรงนั้นแหละไอ้ยะโอเคออกมานะครับก็จะมีถุงใส่ของเขาอย่างนี้ก็เอาถุงออกก่อนปุ๊บโอเคถุงออกเรียบร้อยก็จะมีตัวนี้เห็นแล้วว่าอยู่ตรงไหนนี่ตรงนี้นี่วางเลย เดี๋ยววางยังไงอ่ะวางอย่างนี้เลยเหรอ นี่มีล็อกของเขาอยู่มันมีล็อกอยู่นี้ นี่ไงไม่ต้องล็อกตรงนี้ มันมี2 ชั้นชั้นล่างด้วยชั้นล่าง ก่อน ล็อกเลย นะปุ๊บดูก่อน ล็อกแล้วเมื่อกี้ อันนี้ชั้นล่างหรือชั้นบนรู้แล้วอันนั้นชั้นบนความต่างมันนี่โชว์เห็นไหมครับสั้นกับยาว อันนี้ สั้นทางล่างวางไว้ก่อนเราค่อยกดโอเคแล้วกดให้อันนี้ยาวข้างบน อันนี้เอาไว้ยังไง ก็ใส่ล็อกเข้าไปเลยฮะดันบึกนี่ข้างบน ด้วย ปุ๊บเรียบร้อยวางมือดันเรียบร้อยอันนี้ยกขึ้นได้อันนี้ไว้แขวนไอ้นั่น แขวนไฟ ไอ้สีดำๆอ่ะ อันไหน ที่ใส่กับใส่ข้าวอ่ะเนี่ยอยู่ตรงนู้นอ่ะ กันแมลง สีดำๆอันไหนอ่ะ นู่นไงแขวนอยู่นู่นไงใครปลดออกตอนไม่ไปถ่ายรูปอ่ะ ไหนอ่ะนี่เหรอ เอามาดู ที่มันเป็นแท่งๆเหรอ ไม่ใช่ที่เป็นตะข่ายอ่ะ อ๋อ รอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเอามาให้ดูเนาะก็เห็นกันไปแล้วนะครับว่าแปลงร่างกันแบบไหนเนาะก็อันนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับตามเรียกว่าอะไรอัธยาศัยกันเลยทีเดียวนะฮะนี่ไง มันเป็นห้องครัวพกพา นี่ยืดออกได้แขวนตะเกียงก็ได้ อันนี้ก็หมุนได้ นี่ครับเสริมนี่ตรงนี้ไง หมุนได้ ปึ๊บใส่มันก็จะแขวนอย่างนี้ตอนนี้ล็อกมันไปไหนโอเคนี่ดึงมาให้สุดเนาะ แล้วก็เสียบเลย แล้วก็เสียบ โอ้ มันก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็หมุนได้ หมุนได้ดิ เหมือนที่เป็นบาร์บีคิว ไม่ใช่เขาเอาไว้ใส่เลยเนี่ยเอาอะไรมาพาดตรงนี้ได้เอาวางจานวางหม้อวางอะไรได้เลยนะครับที่เหลือก็คงเขียงนี่เขียง เขียง ตับนี่ มีดอะไรมีหมดหนักครับได้หมดเนาะโอเคเอาเก็บทีนี้โชว์เก็บอันนี้ฟืบเก็บเสาได้ที่ อันนี้ โอ้มีติ๊กบอกว่านี่นะครับ เก็บออกมาแล้วเสา แล้วก็เก็บอันนี้ แล้วก็ถอดแล้วก็ถอดอันนี้นะครับถุงมาใส่ขึ้นชึบโอ้เก็บง่ายมากเซตของเขาเลยอ่ะเราเก็บให้ดูเลยโอเค
ปึ๊บนี่เราก็ใส่นี้ไว้เนาะเรียบร้อยใส่นี้เก็บไว้คืนนะครับแนะนำนะครับว่าใส่ดีกว่าเพราะมันเป็นแพ็กเกจของเขานะครับใส่ไปอึ๊บเก็บได้แล้วเดี๋ยวอันนี้จะมีล็อกของเขาอยู่เราต้องดันก่อนนี่เอาลงล่างนี่ปึ๊บ แล้วอันนี้ก็เก็บอันนึง เก็บได้2 อัน แล้วเก็บได้2 อันเลยชุบ เอาวางลงฟืบนี่นะครับมันเก็บอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็ดันลงดันขึ้นชึบอันนี้ก็พับยังไงนี่เรียบร้อยถุงมาใส่โอ้สุดยอดมากเลยนะครับ เก็บ โอ้โห ง่ายมาก เก็บง่ายมากเบาด้วยเนาะทีนี้ใส่ถุงโอ้ใช่ครับวัสดุคืออลูมิเนียมทั้งหมดเลยนะครับ ตัวไม้เมื่อกี้นี้ก็เป็นไม้ที่เขาเรียกว่าโอ้เป็นอลูมิเนียมหมดเลยนะครับ อันนี้ทั้งหมดนี่ครับเซตอลูมิเนียมหมดเลย อันนี้กก่อนล่องใส่ ก็เซฟลูก เรียบร้อยโอ้โหสิโอ้โหแล้วก็เดินเก็บสบายโอเคนะครับก็ฝากไว้นะฮะอีกชิ้นหนึ่งที่โอ้โหนำเสนอเอาซะเหนื่อยเลยพักผ่อนกันนะครับสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดีครับชาแถมอย่าลืมใส่แอดด้วยนะคะขนาดเดี๋ยวโชว์ในรายละเอียดเนาะลืมวัดบ๊ายบาย